It's your boy Remixยังน้ามาถ่ายนะลงยูทูบนะถือเลยมีแค่เลเวลแรกนะครับไปต่อครับไปอยากให้วันนี้ไม่ได้น้องนะครับเป็นแบบวันนั้นที่เรารอฝนอยู่ด้วยกันมีลมคันหนึ่งกับใจที่เริ่มสั่นนี่หนาวหรือว่าวันไหวเพราะใกล้เธอนี่ไม่ได้หนาวหรอกแต่ตัวของเธอมันน่ากอดถ้าฝนมันตกลงมาไม่ช้าไม่นานก็คงต้องได้ถอดสบายของเธอออกให้ฉันดูแลเธอตอนที่เธอไม่ค่อยสบายน้ำอุ่นมาเช็ดตัวก็กลัวว่าเธอจะมีไข้ And I just wanna see you smile และกลิ่นของเธอมันหอมจนฉันไม่อยากจะหนีไปไหนมันมีคำถามมากมายที่ยังไม่กล้าจะพูดออกไปเพราะกลัวคำตอบสุดท้ายเธอเองจะไม่ได้คิดอะไรคิดอะไร let's go ได้แต่ตั้งคำถามแต่ไม่กล้าถามเธอสักครั้งได้แต่ตั้งความหวังข้างในหัวใจที่จริงแค่อยากรู้ว่าเธอได้คิดเหมือนฉันไหมอยากให้เธอมองตาและตอบคำถามหัวใจไม่รู้มีอะไรเธอจะได้ตอบมันสักทีถ้าเกิดเธอเหงาและเธอเองก็ไม่มีใครนะแค่นาบีเดอะวันที่ตื่นนอนอยู่ตรงใกล้ๆเธอเห็นเธอยิ้มก่อนใครส่งเขานอนปลอดภัยกอดฉันไว้อุ่นใจมันคงจะดีนะได้ทำแค่นี้ก็ดีละจะเป็นไปอีกกี่ปีถ้าอยู่ตรงนี้ก็